วัสดีครับท่านผู้ชมท่ามกลางข่าวการหลบออกจากเครื่องบิน Air Force One ของผู้ใหญ่ทรัมป์นะครับไปกับตู้บรรทุกอาหารเนื่องจากว่าเกรงกลัวการลอบสังหารจากอิหร่านจากฝ่ายข่าวกรองอิสราเอลนี่นะครับปล่อยให้รัฐมนตรีท่านอื่นทั้งรูบิโอและเอเซนนี่แหละครับรวมถึงรัฐมนตรีคนอื่นๆยังอยู่ใน Air Force One บินออกจากตุรกีหลังการประชุมนาโต้ทรัมป์และเฮกเซนนี่เลยครับแอบไปขึ้นเครื่องบินทหารแบบลับๆไปลงที่อังกฤษนะครับกำลังกลายเป็นข่าวคึกโครมเสริมภาพลบมหาอำนาจอย่างอเมริกาอย่างย่อยยับแถมอิหร่านขู่ว่าจะยึดฐานทัพสหรัฐทั่วโลกนี่แหละครับและไม่ขยายเวลาหยุดยิงออกไปและถ้าสหรัฐอยากจะเจรจาต่อนี่แหละครับต้องทำตามเงื่อนไข6ข้อของอิหร่านเท่านั้นนี่แหละครับมันกลายเป็นว่าสหรัฐตอนนี้โดยการนำของทรัมป์นี่แหละครับกลายเป็นลูกไก่ในกำมือของอิหร่านอย่างไม่น่าเชื่อขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามสหรัฐนำโดยประธานาธิบดีปูตินดูเหมือนได้น้ำดีท่านผู้ชมเหมือนปลาได้น้ำใหม่นี่แหละครับกลับมาฮึกเหิมเดินสายยกระดับสงครามเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อแม้ว่าหลังบ้านนี่แหละครับจะโดนถล่มอย่างหนักนี่แหละครับทั้งโรงกลั่นคลังน้ำมันฐานทัพเรือแต่การเดินทางมาเอเชียแปซิฟิกนี่แหละครับฝั่งญี่ปุ่นนี่แหละครับขณะเดียวกันก็ประกาศข้ามโลกไปถึงอังกฤษและยุโรปกรณีกองเรือเงารัสเซียถูกยึดนี่แหละครับมันกำลังบ่งบอกว่าปูตินตอนนี้กำลังเกหมดหน้าตักเช่นกันขยับหมากพร้อมนะครับกับพันธมิตรสำคัญท่านผู้ชมประธานาธิบดีปูตินประกาศในวันพุธนะครับว่าจะตอบโต้แบบเดียวกันถ้าบรรดาชาติยุโรปนี่แหละครับยึดเรือสินค้าหรือเรือบรรทุกน้ำมันติดธงชาติของรัสเซียขณะที่ผู้บัญชาการกองเรือแปซิฟิกของรัสเซียที่เขาเดินทางมาเยือนนี่แหละครับก็ยืนยันว่ากองกำลังของเขาพร้อมสำหรับการตรวจสอบและกักกันเรือต่างชาติที่เป็นปรปักษ์ความเห็นของปูตินระหว่างการร่วมสังเกตการซ้อมรบกับกองทัพเรือด้านตะวันออกท่านผู้ชมปูตินประกาศว่าเราได้เห็นพวกเจ้าหน้าที่ของบางชาตินี่แหละครับละเมิดกฎหมายทางทะเลระหว่างประเทศพยายามจำกัดความเคลื่อนไหวของเรือสินค้าของผู้ประกอบการของเราและเมื่อเร็วนี้เนี่ยครับเลยเถิดถึงขั้นพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะยึดเรือของเราและขายทรัพย์สินของพวกเขาปล้นไปจากเราแน่นอนว่ามันไม่ต่างอะไรจากการปล้นหรือขโมยและหากสิ่งนี้เริ่มถูกนำไปปฏิบัติจริงเราอาจจำเป็นต้องตอบโต้ในลักษณะเดียวกันและไม่จำเป็นต้องจำกัดวงเฉพาะน่านน้ำต่างๆที่เขาจูงใจจู่โจมเรือของเราตามแผนที่วางไว้และจะตอบโต้ทุกหนทุกแห่งที่เรามองว่ามีความจำเป็นและเหมาะสมนี่คือคำกล่าวของปูตินล่าสุดขณะเดินทางเยือนเอเชียตะวันออกขณะเดียวกันท่านผู้ชมปูตินยังกล่าวว่านาโต้เนี่ยนะครับมีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและกำลังก่อความตึงเครียดแถบอาร์กติกเพราะร้ายเรากำลังเห็นความเป็นไปได้ที่จะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆกำลังลุกคืบเข้ามาในพื้นที่กลุ่มก้อนทหารและการเมืองใหม่กำลังถูกจัดตั้งระบบอาวุธใหม่กำลังถูกส่งเข้าประจำการแถวนี้หรือไม่ก็มีแผนประจำการซึ่งล้วนแต่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศของเรากลายเป็นสัญญาณออกจากปากปูตินในความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นเกือบจะพร้อมกันเมื่อมีรายงานนะครับว่าเกาหลีเหนือจะเพิ่มกำลังทหารในรัสเซียเป็น 50,000 นายภายในพฤศจิกายนหรือว่าสงครามฤดูหนาวที่กำลังจะถึงอยู่ตอนนี้ตามข้อมูลข่าวกรองยูเครนรัสเซียและเกาหลีเหนือนี่แหละครับวางแผนจะเพิ่มจำนวนทหารเกาหลีเหนือที่ประจำการอยู่ในด้านตะวันตกของรัสเซียเป็น 50,000 นายภายในสิ้นเดือนกันยาพฤศจิกายนโดยปัจจุบันมีรายงานว่าทหารเกาหลีเหนือมีประมาณ 10,000 นายปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่เขตเคิร์ดนะครับไรอันรวมถึงเบลกรอดขณะที่ทหารประมาณ90 นายปฏิบัติการร่วมกับการใช้ขีปนาวุธนี่แหละครับที่ถูกส่งไปประจำการที่วอโลเนสและกำลังใช้ KN-23 เลยครับกว่า100 ลูก
โจมตียูเครนอยู่ในขณะนี้การเพิ่มจำนวนกำลังพลมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการรุกของรัสเซียในเขตดอนบาสในปี 2069 นี่แหละครับซึ่งเชื่อมโยงกับข้อตกลงหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ตั้งแต่ปี 2067 การมาปฏิบัติการเกี่ยวกับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสถานการณ์ฉุกเฉินเลยครับนอกจากนี้ยังจะช่วยให้สามารถย้ายหน่วยทหารรัสเซียจากพื้นที่ชายแดนไปยังแนวหน้าได้อีกด้วยการนำทหารเกาหลีเหนือ 50,000 นายมายังชายแดนรัสเซียตะวันตกมันกำลังบ่งบอกว่านายทหารเกาหลีเหนือเหล่านี้เนี่ยครับอาจจะเข้ารบกับชาวยูเครนในยุโรปเร็วๆนี้รวมถึงชาติยุโรปชาติใดชาติหนึ่งด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารอเล็กซานเดอร์คอราเลนโกเชื่อว่าการวางแผนส่งทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับมันกำลังถูกดำเนินการแล้วและยุโรปเหลือกำลังยุโรปที่เหลือตอนนี้ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวของชาติยุโรปตอนนี้ที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นก็คือเป็นเงาเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวก็คือลิทัวเนียท่านผู้ชมครับชาติทะเลบอลติกนี่แหละครับติดกับรัสเซียเริ่มทำการนะครับขุดคูต้านรถถังและพื้นที่ชุ่มน้ำนี่เลยครับตามแนวชายแดนกับรัสเซียเบลารุสเพื่อนะครับทำให้รถถังนี่เลยครับเคลื่อนตัวได้ช้าที่สุดลิทัวเนียกำลังทำในสิ่งที่ยุโรปควรทำไปตั้งหลายปีมาแล้วท่านผู้ชมครับในการสร้างอุปสรรคที่แท้จริงต่อยานเกราะของรัสเซียและเบลารุสนี่เลยครับไม่ให้และไม่ใช่สัญลักษณ์ไม่ใช่คำแถลงแต่เป็นอุปสรรคของทางกายภาพที่ได้มาตรฐานทางทหารรัฐบาลอนุมัติแผนป้องกันประเทศหลักรวมถึงคูต้านรถถังและคูแนวนะครับอุปสรรคทางการเดินทางนะครับทางการเคลื่อนไหวของรถถังยานเกราะนะครับโดยเฉพาะชายแดนเบลารุสและคาลินินกราดพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับสะพานติดตั้งสายไฟสำหรับการระเบิดล่วงหน้าเลยครับ50 แห่งเก็บอุปกรณ์กั้นแนวนะครับแถบป้องกันมีการขยายระบบป้องกันมากขึ้นลิทัวเนียกลายเป็นชาติแรกที่มีความเคลื่อนไหวเพราะว่าอยู่ติดกับคาลินินกราดติ่งเล็กๆของรัสเซียในทะเลบอลติกและก็อยู่ใกล้ชายแดนของโปแลนด์เรียกได้ว่าถ้าเผื่อจะมีการรุกรานนี่แหละครับจากรัสเซียที่จะเริ่มต้นจากคาลินินกราดนี่แหละครับลิทัวเนียอาจจะกลายเป็นชาติแรกรวมถึงโปแลนด์นี่แหละครับจะได้รับผลกระทบไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับชาติยุโรปที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการยึดกองเรือเงารัสเซียอังกฤษกับฝรั่งเศสดูเหมือนว่าอังกฤษท่านผู้ชมครับออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหาของปูตินรัฐบาลสหรัฐอาณาจักรแถลงการว่ากองกำลังเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของอังกฤษได้ขึ้นไปบนเรือสเมียทอสจริงโดยสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเต็มที่โฆษกรัฐบาลเน้นย้ำว่ากองกำลังติดอาวุธเลยครับและเรือพาณิชย์ของประเทศทำตามกฎหมายทางทะเล BBC รายงานว่าเรือสเปียร์ทอสยังคงถูกกักไว้ใกล้เมืองเวมัตนะครับลูกเรือ 22 คนจากทั้งหมด 25 คนถูกส่งกลับประเทศต้นทางการกระทำของอังกฤษเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับของยุโรปในการขยายวงกว้างเพื่อต่อต้านกองเรือลับของรัสเซียเพื่อกดดันในเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียฝรั่งเศสสกัดกั้นเรือต้องสงสัยหลายลำและยึดเรือบรรทุกน้ำมัน4 ลำตั้งแต่เดือนมิถุนายนมาแล้วนะครับและควบคุมกัปตันชาวรัสเซียนะครับและยังดำเนินการต่อไปนะครับกระบวนการของชาติยุโรปตอนนี้ความเคลื่อนไหวมันเปิดเผยมากขึ้นต่อการต่อต้านรัสเซียที่กำลังยกระดับสงครามจากความเคลื่อนไหวของปูตินนี่แหละครับทั้งคำพูดและการกระทำมันกำลังส่งสัญญาณชัดว่ามันกำลังจะบุกยุโรปด้วยสัญญาณที่ปูตินแสดงความเคลื่อนไหวชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆทั้งการใช้งานโดรนและขีปนาวุธลุกล้ำชาตินาโต้โดยเฉพาะโปแลนด์นี่แหละครับมันส่งสัญญาณชัดเจนปูตินตอนนี้ไม่ได้มาเล่นๆเลยแหละครับกำลังจะลงมือจริงซะด้วยท่านผู้ชมครับในขณะที่ปูตินกำลังเดินทางแสดงสัญญานุภาพกองทัพเรือด้านตะวันออกการโจมตีฐานทัพเรือโนโวโรซิสของยูเครนเมื่อเช้าตรู่วันที่ 12 สิงหาคมกับขัดขวางสัญญานุภาพของเขาอย่างแรงท่านผู้ชมครับ1 วันก่อนที่เขาจะปรากฏตัวบนเรือวาลิยาร์กนี่แหละครับยูเครนได้เปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ที่ฐานทัพเรือโนโวโรซิสฐานทัพเรือหลักของรัสเซียในทะเลดำหลังจากที่การโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าของยูเครนนี่แหละครับ
ต่อท่าเรือเซวัสโจโพลในไครเมียทำให้มอสโกต้องเคลื่อนย้ายกองเรือทะเลดำนี่แหละครับไปสิงสถิตที่โนโวลอดซิสนะครับการโจมตีดังกล่าวส่งผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานทางทะเลท่าเรือและทำให้สถานีขนส่งธัญพืชต้องระงับการดำเนินการและรัสเซียประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังนั้นในการที่ปูตินแสดงสัญญานุภาพทางทะเลของรัสเซียในแปซิฟิกนี่แหละครับยูเครนแสดงให้เห็นว่ามอสโกไม่สามารถปกป้องเขตอนุรักษ์ทางทะเลที่สำคัญที่สุดที่หลงเหลือในทะเลดำเอาไว้ได้สงครามมันกำลังย้อนแย้งกับการแสดงออกของปูตินเขากำลังปลุกเร้านะครับกำลังทหารนอกประเทศนี่แหละครับและยุโรปนะครับขณะที่ในประเทศของเขากับปกป้องจุดยุทธศาสตร์สำคัญเอาไว้ไม่ได้โดยการพูดถึงของเรือรบชาติตะวันตกการปรากฏตัวของนาโต้ในเอเชียความตึงเครียดกับญี่ปุ่นปูตินสามารถเปลี่ยนมุมมองการรุกรานของยูเครนรัสเซียให้เป็นส่วนหนึ่งของการเผชิญหน้าระดับโลกที่ใหญ่ขึ้นนั่นหมายความว่าเขากำลังยกระดับสงครามหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมทางทหารเขาเดินทางเยือนหมู่เกาะคูรินซึ่งก็เป็นกรณีพิพาทอยู่แล้วกับญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกตอกย้ำภาพลักษณ์ของรัสเซียในการเผชิญหน้ากับมหาอำนาจที่อยู่ฝ่ายตะวันตกในหลายพื้นที่ซึ่งหลักๆมันก็คืออเมริกาท่านผู้ชมครับการเล่าเรื่องแบบนั้นเบี่ยงเบนความสนใจไปจากปัญหาหลักนั่นก็คือกว่า4 ปีในการทำสงครามในยูเครนนี่แหละครับหลังจากที่มอสโกบุกยึดหวังจะยึดแต่ไม่สำเร็จมอสโกยังไม่บรรลุเป้าหมายดั้งเดิมของสงครามแต่กำลังจะขยายวงสงครามออกไปในขณะเดียวกันการที่เขาปรากฏตัวในเครื่องแบบทหารเรือทั้งที่เขานี่แหละครับไม่ได้เป็นทหารมันกำลังบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงบทบาทครั้งสำคัญของเขาโดยสถานการณ์ที่ฐานทัพเรือรัสเซียถูกโจมตีโดยยูเครนกองเรือน้ำมันเผชิญแรงกดดันจากชาติตะวันตกทำให้เคมลินต้องดิ้นรนมากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมเพื่อแยกบทบาทประธานาธิบดีปูตินออกจากสงครามยูเครนดังนั้นการที่เขาหันมาสวมเครื่องแบบทั้งที่เขาไม่ได้รับราชการทหารนี่เลยครับซึ่งจึงดูเหมือนมันไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งความมั่นใจแต่เป็นการยอมรับว่าสงครามได้เข้ามามีบทบาทกำหนดการปกครองของเขาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วปูตินกำลังประกาศให้ชาวรัสเซียรู้ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ปฏิบัติการพิเศษอีกที่เขาคุ้นเคยอีกแล้วนะครับไม่ใช่การใส่สูตรผูกไทต่อไปแต่รัสเซียกำลังทำสงครามชัดเจนว่าอาจไปถึงทั้งยุโรปและเอเชียขณะที่ทรัมป์เนี่ยครับขณะที่ทรัมป์เองกำลังกุมขมับอยู่ว่าเขาจะไปต่อยังไงเพราะว่าตอนนี้ทรัมป์โดนอิหร่านล็อกคอขยับไปไหนก็ไม่ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ